เดี๋ยวมันแตกยกมาลงยกมาต้องเตรียมไว้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสต้องไปอยู่ในสภาพดีที่ใช้งานได้เป็นคนพี่น้องชาวอำเภอสำโรงเป็นตบมือขอบพระคุณท่านอีกครั้งนึงครับดังๆครับดังๆพวกเราต้องอยู่ตรงหน้าไม่ดีแถวนี้เขาดีห้างด่าเลยน้อยร้องไม่ดีเล่นหางก็ด่าน้อยร้องแถวรอบไม่ดีแถวนี้ห้างแล้วยังไงตัวยังไงลูกแช่พวกนี้แช่ไปนะในโอกาสที่ท่านมีมติครม.ในวันนี้ท่านอนุโลมขอพระเจ้าบุตรธรรมบางราชาเรื่องมีสุขภาพแข็งแรงและก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นลม